มาถุงสูรสนี่ถุงเหมือนกับมีอีกเอาใส่บันไดหนาวหรอกเบิ่งสูตรก่อนโอ้ยเบิ่งรสผมชูรสย่างเดียวค่ะพี่น้องไม่มีอะไรเลยนี่โอ้นี่ทุกคนดีเนี่ย2 คนเท่ากับนี่ให้เบิร์ดนี่เก่าอ่ะแม่นมากสูรสอะไรนี่คือกำเสียที่เขียวนี่เอ้ามันสิแซ่บนะไม่หยังถ้าบ่แซ่บนะมันผมชูรสกับอันเนี้ยครับแม่นบ่กินแล้วมันนะมึงเนี่ยตำหมกกะทิไปว่านจะตำคงอยู่พุ่นนะคุณเห็นว่าวานใส่ตำหมกวิลินเคยกินหรอคะกินกินด้วยกันแล้วบางคนเห็นเราไม่เคยกินกินต้องลองดูเอาบักเสือใส่น้ำเนาะพี่น้องคนใส่อยู่บ่เนี่ยเอาโอ้ยคือกดดันให้ได้ทั้งฝั่งที่บ่ขมบ่ครับขมอยู่เตี๋ยขมเลยครับเชื่อคืนนั้นเตี๋ยเอาล่ะดึงออกก่อนนะเอาปูคนบ่บ้าคนกับบ่กินเนี่ยพี่น้องมันเป็นอย่างใส่ลงไป3มันครับครับออกก่อน